ครับนี้ช่างแมวก็ไปเบิกหม้อแปลงมานะครับหาวิธีดัดแปลงนะครับหาซื้อไม่มีซึ่งก็18 โวลต์1 แอมป์มานะครับก็น่าจะดีกว่าที่ไปดูจากที่ร้านมา300 มิลลิแอมป์ตัวเล็กไม่ไหวจะทำวงจรบิดได้ที่ไฟใส่ใส่ฟิวป้องกันนิดนึงแปลงจะมีเขียนอยู่นะ secondary นะครับ primary นะครับ primary ไฟเข้า220 โวลต์นะครับอันนี้ใช่ไหมเอาเป็น18 โวลต์ AC มาเอาโวลต์เยอะไปก่อน15มันจะไม่กันเพราะในตัวไอ้นั่นเขามี AC regulate อยู่แล้วไม่เกิน20 โวลต์แล้วก็ C พิมพ์เตอร์ก็เอามา 2,200 ไมโคร 25 โวลต์นะครับเป็น L หน้ามานะฟิวร้านลืมมันก็บอกให้อีกฟิวก็เอาเป็น3 แอมป์มาไดโอดก็เป็น1N4007มาอีก1 แอมป์นี่มาใช้อย่างอื่นนะเอามา100 ตัวใช้4 ตัวเอามาทำบิดต่อบิดเลยนะครับไดโอดบิดใช่ไหมบิดเทียนนะบิดหันหัวลูกศรให้ลงแค่โทษไปให้เลยกันปิดเข้าไปครับฝั่งบวกฝั่งลบนะครับต่อ AC เข้าตรงกลางนะครับง่ายๆเจ้าของบ้านดูดาวเทียมไม่ได้อยู่บวกลบฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ปิดไปเลยฝั่งลบบวกนะลบฝั่งนี้ AC เข้าตัดเลยชิมตัดโอ้ขนาดกลับมาขึ้นเหรอครับเนี่ยตัวเราเนี่ยหนีผมมันไปเลยต่อข้อนี้เลยนะครับ AC เข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับเขามาเขายางไปใส่ก็เขาถามมาเป็นกินเป็นไงผมไม่เดียวAC เข้าหากล่องกันน้ำใส่อีกที
ว่าเอาง่ายๆกันแล้วก็ต่อปลั๊กใส่ AC นะครับเอาง่ายๆจริงๆเลยนะง่ายสุดๆฟิวก็ร้านลืมให้มาอีกจะในนกแปลงสามารถจะมีกระโมฟิวทีนี้ใส่กล่องฟิวกี่แบบจะได้เทสกันนะครับว่าลบก็ยังขาดฝั่งขาออกนะครับเอาสายนี้มาสายแจ็คมาต่อทางออกนะครับข้างนอกเป็นลบข้างในเป็นบวกนี่ครับลบแกนนอกตัวนี้ต่อกับขั้วลบนี่นะครับก็บวกบวกฟังบวกลบฟังลบนะครับได้ละแล้วก็อันเทปนี่ก่อนแล้วก็ต้องเอาหลอดแรมนี่นะเอามาดิชาร์จ C ตัวนี้นะคลายบรรจุไฟโชว์ชนะแล้วว่ามีไฟทำงานนะตัวนี้มีอาร์อ้าวขาดอีกอ่ะงานเข้าเลยนี่อะไรลองเทสกันเอาเทสไปนะเทสออกง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วก็แบบว่าลูกทุ่งจริงๆนะครับวิ่งหา3-4 ล้านแล้วไม่มีของมีแต่หมดนะครับโอเคเดี๋ยวมาวัดไฟนิดนึงดีต้อนแล้วกันจะได้เห็นชัดไม่ใส่หลอดไฟก็เป็นสนิมก็เสียบหม้อแปลงได้เลยนะครับอันเทปแล้วฝั่งไพโมลี่นะครับไพโมลี่ฝั่งนี้นะครับไฟเข้านะครับเช็คคานาลี่ไฟออก DC 18 โวลต์นะครับอินเตอร์แล้วน่าจะได้20 โวลต์ขึ้นนะรับนะครับวัดเป็น AC กันนะครับฝั่ง AC นะครับเท่านี้ไดโอดบิตนะครับสีแดงเท่าไหร่ 18.5 โวลต์นะครับอินเตอร์แล้วนะครับ25 โวลต์นะครับไม่มีโหลดนะครับโวลต์จะขึ้นสูงอยู่นะครับไม่มีโหลดเดี๋ยวถ้ามีโหลดแล้วก็จะต่ำลงนะครับตัดตรงขั้วที่เราต่อไว้นะด้านนี้เป็นลบนี่เป็นบวกนะครับนี่นะครับขั้วในบวกนะครับ
นอกลบนะครับโอเคใช้ได้โอเคไปนี่แหละเดี๋ยวเราไปหากล่องแล้วก็ใส่ติดตั้งดูไปเสียบโหลดเอาแล้วกันนี่โหลดคลายบรรจุจะใส่แรมเดี๋ยวแรมมันอยู่เดี๋ยวลองหาดูก่อนหยุดภาพก่อน